เม็ดติดดัดเอ้ยค่ะเคยเมียนเตยเคยเดยแล้วก็ตัวอะไรเช่นขับสั้นมาหมดเมือดในเองเลยมึงชอบหมดเมือดเราจะไม่กัดอ้อยสั้นโว้ไปได้จิงดาดนู่นน่ะมือชอบสั้น